ลื่นลงลำดับต่อไปนะครับจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าวถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับที่นักข่าวของผู้ดีเพื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์ที่พร้อมด้วยข้าราชการประสบนิกรจากที่มาชุมนุมร้องเพลงการนำพิธีนี้ล้วนมีความปราบปลื้มปิติโสมนัสในโอกาสที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยรางวัลในการแข่งขันกีฬาจังหวัดพิจิตรเพื่อการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราซึ่งได้ดำเนินมาอย่างยาวนาน110 ปีตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราที่แพร่หลายมากขึ้นรวมข้าพเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในภาพที่งามและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้กล่าวของพระทรงปฏิบัติตามถึงพระราชกรณียกิจเพื่อให้ทุกคนแก่อาณาประชาราษฎร์ด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระราชบริไทยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตายังผลให้ประสบนิกรผู้อื่นมีความร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้าเป็นที่ประจักษ์สภาพอยู่ในใจของประสบนิกรในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีแห่งพระศรีรามเทวาธิราชตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบรมศาสดาธิราชเจ้าผู้ประเสริฐได้โปรดจงบันดาลที่กล่าวและประทานพรให้ข้าราชการผู้มีพระบาททรงพระเกษมสำราญมีพระราชประสงค์แต่ในหาสิ่งใดขอจงสำเร็จตามพระราชปณิธานปรารถนามีพระชนม์สงสารที่เดินทางพระเดชจริงพระเดชไทยยิ่งมีสติเป็นยิ่งมีข้าพระสงฆ์ขอให้ท่านด้วยกล้าหลายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวตรงหน้าปฏิญาณครับไอ้โน้นบอกคนข้างหลังดันเรือแล้วเขาจะถอยหลังเขาจะถอยหลังอย่างนี้บอกว่าให้ถอยหลังไปเลย ปล่อยได้ไหลไปเลยปล่อยได้ไหลไปเก็บหัวตลอดฝั่งนี้เก็บหัวให้หลังฝั่งนี้เก็บหัวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เก็บหัวฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เก็บหัวฝั่งนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญท่านนายกสวัสดิ์ชวนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร